Grand Theft Auto 6 คือวาระระดับโลกเพราะมันเป็นเกมที่ไม่ใช่แค่โด่งดังในโลกชาวเกมคนธรรมดาก็รู้จักชื่อ GTA กันเยอะการวางขายของเกมก็เหมือนประตูขนาดยักษ์ให้ผู้คนได้พูดถึงเนื้อหามากมายที่สามารถหาเจอได้ในเกมแต่วิดีโอนี้เรามาชวนให้กลับไปดูเกมเก่ากันเนื่องจากเกมมันก็นานมากแล้วลองทบทวนกันอีกทีว่าความสวยของเมืองอาบแสงนีออนที่จำได้น่ะมันจริงหรือเปล่าเราไม่ได้มาเปรียบเทียบนะแค่อยากจะพาไปดูอีกมุมของ Vice City ที่ไม่ได้ตั้งใจให้เกิดแต่เพราะเทคโนโลยีสมัยนั้นมันบังคับเหล่าเกมเมอร์จากยุค 2000 อาจจะยังไม่เคยสังเกตว่าความ Liminal Space มันได้กลืนกินไปถึงซอกมุมต่างๆในเมืองนี่จะเป็นวิดีโอที่พาทุกคนไปชมความประหลาดที่ซ่อนอยู่ใน GTA Vice City เริ่มจากที่ทุกคนเดินผ่านไปจนถึงห้องลับที่แม้แต่คนที่เคยเล่นไปแล้วยังลืมไปได้ทุกคนจะได้รู้จักเกมนี้ในมุมที่ต่างออกไปมุมที่เราต้องเชื่อให้ว่าเกม Liminal Space เกมแรกแต่ก่อนที่เราจะไปเยี่ยมชมแกลเลอรี่ความแปลกของเมืองมาฟังความเป็นมาของ Vice City กันสักนิดหนึ่งเพราะว่าเหตุผลจากทีมงานสามารถอธิบายความขาดเกินของเกมได้ดีเลยล่ะเมื่อต้นปีนี้เองโอบีเวอร์ไมล์หัวหน้าทีมเทคนิคเก่าของ Rockstar ได้ออกมาตอบข้อความบน X ที่ถามถึงช่วงเวลาอันสั้นที่ใช้พัฒนาเกมไปว่าทำไปทำไมคำตอบของเขาก็ง่ายและชัดเจนมากเพราะว่า GTA Vice City ถูกวางแผนมาให้เป็นแค่ภาคเสริมของ GTA 3 น่ะซึ่งพวกเราก็ตั้งเป้าไปว่าปีเดียวก็เสร็จแล้วแต่ก็อย่างที่เห็นไอเดียมันขยายจนกลายเป็นอีกเมืองโดยที่เดดไลน์ไม่ได้เปลี่ยนตามทำให้กระบวนการมันเร่งรัดขึ้นมาโชคดีที่ระบบของ GTA 3 มันแน่นพอตัวทำให้เวลาไม่ถึงปีหลังจากที่บริษัทเห็นว่าเกมมันแตกมาเป็นภาคแยกได้พวกเขาก็ยังทำสำเร็จซึ่งช่วงที่ตะบี้ตะบันทำเนี่ยแหละที่ทำให้บางโลเคชั่นมันกลายเป็น Liminal Space ไปโดยที่ไม่รู้ตัวบางที่ไม่ make sense บางที่ก็โล่งจนหน้าหวิวและเชื่อไหมว่าผู้เล่นเจอได้ตั้งแต่เริ่มเกมโรงแรม Ocean View คือจุดเซฟแรกของทุกๆคนซึ่งโดยทั่วไปพอโหลดเข้ามาปุ๊บทุกคนก็จะรีบวิ่งออกประตูไปยังกับทำสปีดรันน้อยครั้งด้วยซ้ำที่จะขึ้นไปเปลี่ยนชุดซึ่งรู้เปล่าว่าห้องของทอมมี่น่ะดีเทลเยอะขนาดไหนแต่จุดลิมินอลไม่ได้เริ่มตรงนั้นมันเริ่มจากล็อบบี้เนี่ยแหละแค่เพียงเบือนหน้าไปทางขวาก็จะพบกับโซนโต๊ะอาหารร้างมันแปลกตรงที่พอลงไปดูโต๊ะเข้าจริงๆพวกเขาก็จัดเตรียมพร้อมให้บริการทว่ากลับไม่มีใครเข้ามาในพื้นที่ของโรงแรมเลยแม้แต่รีเซพชันก็ไม่มีคนทำงานทว่าความประหลาดของโรงแรมไม่ได้จบแค่นั้นสำหรับเกมยุค 2000 ต้นๆสิ่งที่เราตื่นเต้นที่สุดคือพื้นโรงแรมเนี่ยแหละขัดมันมาโคตรดีเงาวับเลยคุณภาพนี้คือต้อง Ray Tracing เต็มแม็กซ์นะซึ่งเราก็ไปล้วงความลับได้ตอนกำลังเก็บภาพบรรยากาศพวกเขาฟลิปห้องแล้วทำพื้นจางต่างหากโอ้โหทั้งเทคนิคทั้งความพิศวงแม่งมีอัพไซด์ดาวตั้งแต่เราเด็กๆแล้วไปกันต่อเดินออกไปข้างนอกแล้วข้ามถนนไปก็จะพบกับชายหาดขนาดยักษ์ถ้าเกิดว่าใช้เวลาเดินตรงไปทางทะเลก็จะพบว่าระยะทางมันไกลนะเหตุผลก็มีแค่พื้นที่เกาะฝั่งตะวันออกเนี่ยแบ่งให้เหล่าเม็ดทรายไปแล้วครึ่งหนึ่งแต่ก็เพราะความกว้างนี่แหละที่มันสร้างบรรยากาศหลอนออกมาได้ในช่วงกลางวันจะไม่รู้สึกอะไรมากเพราะยังมีเหล่า NPC ออกมาใช้ชีวิตอาบแดดทำกิจกรรมพอได้ฟิลชายหาดของแท้แต่เมื่อตกดึกอินโทรเวิร์ตจะบอกว่ามันเงียบสงบคลื่นน้ำเบาๆและอาคารหลอมแหลมพออุ่นใจแต่กับคนที่ไม่ชอบที่มืดก็คงมีหวั่นๆบ้างกับพื้นทรายสุดลูกหูลูกตาแถมรอยล้อบนหาดทรายก็พาให้คิดถึงเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์หันกลับมาที่โรงแรมอีกทีถนนเลียบชายหาดที่พาให้หลายคนคิดถึงบางแสนคือภาพจำของเหล่าผู้เล่นส่วนมากรวมถึงเราที่ได้เห็นตึกทั้งหลายอาบแสงนีออนคือต้องบอกอย่างนี้พื้นที่บริเวณนี้เนี่ยคือจุดที่ทีมพัฒนาเขาใส่ใจเยอะกว่าจุดอื่นเพราะว่ามันเป็นโซนที่ผู้เล่นจะเดินทางผ่านบ่อยมากพวก texture ที่ใส่มาก็จะดูดีต้นไม้พุ่มหญ้าจะเยอะกว่าและเรารับประกันได้เลยว่าหลังจากนี้เมืองมันจะเริ่มเป็นเมืองน้อยลงขึ้นมากลางเกาะตรงข้างๆร้านพิซซ่าจะมีบล็อกอพาร์ตเมนต์อยู่บล็อกหนึ่งเดินผ่านเฉยๆก็คงไม่ได้คิดอะไรแต่พอเราได้เดินดูรอบๆเราได้เจอกับทางเข้าไปยังลานบาสเกตบอลโล่งๆเราคิดว่าเขาตั้งใจทำเป็นพื้นที่ส่วนกลางของตึกทว่ากลับไม่มีชาวเมืองสักคนทำกิจกรรมอยู่เลย
ยิ่งไปกว่านั้นคือมีมุมหนึ่งของสนามที่ทำให้เรานึกถึงเลเวล188ของ Backroom และสวนหย่อมตรงนี้ก็ไม่ใช่ที่เดียวที่อยู่อย่างเหงาๆเยื้องไปอีกบล็อกจะเป็นตึกที่ทอมมี่มาตามหาพ่อค้ายาถ้าตามเกมคือเราจะได้วิ่งขึ้นตึกแล้วไล่กวดกันบนหลังคาแต่พอเหตุการณ์สงบมันจะเหลือพื้นที่สีเขียวตรงกลางให้สำรวจและมันก็มีเฮลิคอปเตอร์มาจอดผิดที่ผิดทางอยู่เดินทางขึ้นมาอีกหน่อยก็เป็นห้างนอร์ทพอยต์เราชอบความใส่ใจในรายละเอียดของโซนนี้นะเพราะว่าด้านหลังมีที่จอดรถฟังก์ชันเต็มตัวสามารถเดินเข้าห้างจากลานจอดได้เลยพอเดินเข้าประตูมาก็จะพบความเป็นอีกโลกหนึ่งดีไซน์ห้างของอเมริกามันจะดูกว้างขวางใช่ไหมนึกถึงเมกาบางนาก็ได้แต่ที่ไวท์ซิตี้เราว่าสเกลมันเพี้ยนข้ามไปโลกความฝันได้เลยเริ่มจากเพดานก่อนเข้าทาสีดำสนิทแบบว่าจ้องไปนานๆจะรู้สึกถึงความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นร้านค้าก็ไม่ธรรมดามีบางร้านที่สามารถเดินเข้าไปได้ถึงแม้จะไม่มีฟังก์ชันอะไรเลยแถมออกแบบมาอย่างดีชั้นวางเคาน์เตอร์กระจกทุบก็แตกพร้อมคนขายส่วนร้านที่เข้าไม่ได้ก็ไม่ได้เป็น texture แบบตึกข้างนอกนะมันเป็นรูปที่ถ่ายจากโลกจริงเข้าไปแปะบนสเกลร้านที่ประตูไม่เท่ากันร้านที่ขายอาวุธให้ประตูมันจะสูงหน่อยส่วนร้านเฟกนิวจะพอดีหัวรวมถึงตรงโซนฟู้ดคอร์ทด้วยมันเลยทำให้การเดินห้างนอร์ทพอยต์ได้ฟีลหลุดเข้าไปในฝันข้ามมาเกาะ2เกาะนี้ต้องบอกว่าทีมงานไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่การจัดวางหลายๆอย่างก็ได้สร้าง liminal space ขึ้นมาและเราก็เชื่อว่าภาพจำของแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างของเราสถานที่ที่นึกออกทันทีก็คือสเตเดียมโดยเฉพาะด้านในสนามไฮแมนเมโมเรียลสเตเดียมจัดอีเวนต์ Extreme Motorsport ทุกคืนและทุกครั้งที่เข้าไปทุกคนก็จะได้เจอกับสนามประลองมืดๆสภาพเพดานไม่ต่างจากห้างอะไรที่ไกลกว่ารั้วไม่มีตัวตนเหมือนกับว่าลานแข่งขันมันลอยอยู่ในอวกาศออกมาข้างนอกรอบๆสเตเดียมจะมีพื้นที่จอดรถล้อมอยู่สิ่งที่ดึงดูดเราที่สุดตอนที่ไปเจอคือความบูทลิสของตัวอาคารผนังที่แทบจะราบเรียบมาเจอกับช่องจอดรถโล่งๆมันสร้างความสงบออกมาชวนให้เดินเล่นโดยเฉพาะในยามค่ำคืนอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นที่ริมน้ำด้วยถึงได้รู้สึกสบายใจขึ้นมาเลยโซนสเตเดียมไปหน่อยเราจะเจอกับโรงพยาบาลแน่นอนหลายคนปล้นรถกู้ภัยแล้วขับไปเลยโดยที่ไม่รู้ว่าทีมพัฒนาเขาใส่อีกรายละเอียดไว้นั่นก็คือลานจอดรถผ่านจุดจอดรถพยาบาลไปจะมีซอยเล็กๆเชื่อมกับถนนแล้วลงไปยังลานจอดโล่งๆอีกที่เหมาะกับการออกมาเดินผ่อนคลายและเชื่อไหมลานจอดนี่ก็ไปติดกับอีกลานจอดของคอนโดมิเนียมพื้นที่ตรงนี้จะได้ฟีลแบ็กรูมมากกว่าเพราะหลอดไฟมันมีความฟูออเรสเซนต์หน่อยๆไม่แน่ใจที่ถ่ายมาติดไหมขนาดในจอเราต้องมองสักพักถึงจะเห็นว่ามันกระพริบสั่นๆอยู่มาที่ถนนหลักสักนิดตรงนี้เป็นที่ตั้งของโรงแรมชื่อ Moist Palms Hotel จุดสังเกตคือสระน้ำเงาวับและใช่พวกเขาใช้เทคนิคกลับหัวอีกแล้วแต่จุด liminal space ของสถานที่นี้คือลานจอดรถอีกแล้วสัญญาว่าจุดสุดท้ายละพื้นที่ลานจอดรถตรงนี้มีความผิดปกติด้านสเกลจนเราอยากจะแวะเขียนสักหน่อยนั่นก็คือขนาดของตึกโรงแรมเทียบกับตึกของลานจอดดูหลุดบาลานซ์ไปเลยเช่นเดียวกับพื้นที่สีเขียวด้านหลังกล้องเทียบกับอีกด้านแล้วมันไม่สมมาตรเราเลยรู้สึกกวนใจอยู่ไม่น้อยขอกลับไปตรงโรงพยาบาลหน่อยนี่คือจุดที่บอกว่าเกม GTA เป็นเกมตลกร้ายเดินไปทางตะวันออกนิดเดียวเราก็จะเจอกับร้านขายปืนแต่ร้านนี้พิเศษหน่อยด้านในของร้านมีสนามฝึกสร้างทิ้งไว้ก็เป็นไปได้ว่ามันจะมีกิจกรรมไม่ก็มีภารกิจต้องทำที่นี่ต่อเพราะว่าทีมงานไม่ได้สร้างไว้แค่ช่องยิงเขามีที่ซ้อม CQB ด้วยลึกเข้าไปอีกจะเป็นห้องจำลองอาคารและหน้าต่างไว้ยิงเป้าที่แอบตามช่องพวกนี้แต่มันไม่ทำงานเลยตั้งแต่ขับรถมาเจอแถมไม่มีการใช้สีอื่นทาไปบ้างเลยสภาพมันเลยหลอนความเปรี่ยวกับซัมติงอย่างจ๊ะเอ๋ตามมุมย้ายเข้ามาทางตัวเมืองหน่อยดีกว่าท่ามกลางตึกทั้งหลายเมืองไวท์ซิตี้มีร้านขยะซ่อนอยู่ทว่าดูแล้วมีความสำคัญแหละเพราะว่าตั้งชื่อไว้เรียบร้อยบ้านของฟิลนอกจากมีขยะแล้วก็ยังมีบ้านโทรมๆปลูกทิ้งไว้โดยที่หลังหนึ่งก็เดินเข้าไปได้แต่จะไม่มีอะไรถ้าไม่นับของสะสมของเกมกับรถเทรลเลอร์ที่สร้างไว้พร้อมรับคัตซีนผู้เล่นวิ่งเข้าไปสำรวจได้และแน่นอนยิ่งใช้เวลาในลานขยะนี่ก็ยิ่งพบความบิดเบี้ยวอย่างกับของพวกนี้ถูกสร้างมาจากความทรงจำเฟอร์นิเจอร์ไม่ได้สเกลกำแพงกินหลังคาบ้าน
หรือประตูที่หาไม่เจอต่อมาแค่อ้อมจากลานขยะผ่านซอยเล็กๆไปเราจะได้เจอกับลานกว้างเป็นลานกว้างที่น่าจะเกิดจากการที่ไม่รู้ว่าเอาอะไรไปใส่ตรงนั้นดีและมันก็เป็นพื้นที่ NPC เข้าไม่ถึงด้วยจะเรียกตรงนี้ว่าเป็นพื้นที่โล่งที่ไม่มีจุดประสงค์เลยก็ได้แถมมีช่วงตัด texture แบบตัดเลยถ้าเป็นเกมทั่วไปเราคิดว่าทีมพัฒนาน่าจะต้องมีแปะกำแพงล่องหนหรือหาอะไรมากันผู้เล่นไม่ให้เดินเข้าไปซึ่งมันก็ตอกย้ำความอิสระของเกมแนว GTA ได้ดีนะแถมได้ไว้แปลกแบบที่ไม่ได้ตั้งใจด้วยที่น่าสนใจไปอีกคือมันไม่ได้มีแค่จุดนี้จุดเดียวเกาะ 2 มีพื้นที่โล่งกว้างที่พบได้ค่อนข้างบ่อยเมื่อคุณในฐานะผู้เล่นเลือกที่จะขับรถให้ช้าลงและแวะตามซอยให้มากขึ้นแต่เพราะความคล้ายกันเราขอเอาลานที่เหลือไปมัดรวมกับส่วนโบนัสละกันโอเคมาถึงโซนกลางเกาะ 2มันจะมีย่านสลัมแซมๆอยู่จุดสังเกตคือป้าย Little Haiti ตามที่ขึ้นบนหน้าจอเดินผ่านสวนหย่อมใต้บิลบอร์ดเข้าไปเราจะได้เจอกับแฟลตก็ไม่เชิงดูคล้ายๆห้องเช่าราคาถูกในบ้านเราด้วยซ้ำด้วยสเกลด้วยอะไรแล้วแต่เหมือนมีความตั้งใจให้มันดูใหญ่กว่าที่เห็นไปด้วยจากที่หน้าต่างวางค่อนข้างถี่เลยที่สำคัญคือมันเป็นมุมที่สงบเกินไปถ้านี่เป็นบ้านคนจริงๆมันก็ควรจะมีชาวเมืองเดินเข้ามาสักนิดแต่นี่ไม่เลยทำตัวเป็นมุมลับทั้งที่ติดถนนเช่นเดียวกับสลัมบ้านเดี่ยวข้ามถนนไปก็เจอเลยทั้งสองที่มันมีอย่างหนึ่งที่กวนใจเราคือสเกลประตูมันก็สูงปกติมีช่องจากหัวถึงวงกบนะแต่พอเดินออกมาดูภาพรวมแค่นั้นแหละรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องอะเป็นทุกหลังด้วยและพอไปเจอมุมที่พื้นหลังเป็นตึกสูงมันก็ยิ่งทำให้โซนตรงนี้ยิ่งดูร้างไปกว่าเดิมจนมันคล้ายกับฉากในแบ็กรูมมากกว่าเมืองที่เต็มไปด้วยผู้คนเสียอีกมายังจุดที่เราชอบในความใส่ใจด้านรายละเอียดอีกจุดสนามบินเอสโกบาอินเตอร์เนชั่นแนลจะมีอยู่อาคารหนึ่งที่ผู้เล่นสามารถเดินเข้าไปได้แถมยังมีเครื่องตรวจอาวุธที่ทำงานจริงๆด้วยพื้นที่ข้างในมีความกว้างนะแต่ด้วยข้อจำกัดของฮาร์ดแวร์ทำให้มองไปรอบๆแล้วจะมีความรู้สึกว่านี่ดูจะเป็นฮอลล์กิจกรรมซะมากกว่าทั้งที่ของครบนะมีทั้งจุดประชาสัมพันธ์เช็คอินไปจนถึงเกตที่สามารถวิ่งได้ไปจนเกือบถึงประตูเครื่องบินความพิเศษของสนามบินอย่างหนึ่งคือชาวเมืองมาจากไหนไม่รู้เยอะแยะแล้วเกมมันไม่เลือกด้วยนะกลุ่ม NPC ที่เราเจอตอนไปถ่ายคือสาวร้านเหล้ากับขอทานเป็นส่วนมากน่าจะเป็นเพราะเขาอยากให้สนามบินมันดูคึกคักมั้งแต่พอใครสปอนก็ได้มันก็เลยได้ฟิลฝันประหลาดไปเฉยเลยมายังส่วนสุดท้ายของแมปแต่ยังไม่ถึงจุดสุดท้ายของรายการทั้งหมดเกาะน้อยๆที่ขั้นกลางระหว่างซ้ายกับขวาบอกเลยว่ามีดีเทลน่าสนใจไม่แพ้กันมาเริ่มจากด้านบนก่อนพรอนไอแลนด์พระเอกของเราทอมมี่จะได้มายังเกาะนี้ครั้งแรกตอนที่ไล่ตามชาวแก๊งซึ่งเป็นจังหวะบังเอิญพอดีที่เรามาเจอบ้านร้างที่กลายเป็นแหล่งมั่วสุมกันทุกหลังเรียกว่าถูกเด็กมือบอลพังไปแล้วระดับหนึ่งแต่ไม่ต้องสงสัยว่าข้างในจะเละแค่ไหนเพราะว่าหลังนี้เปิดให้ผู้เล่นเข้าไปดูได้จุดเด่นสำหรับเราเลยก็คือบันไดคู่ที่อยู่ตรงกลางมันคือทางเดียวที่จะพาขึ้นไปชั้นบนเราว่าวิธีการจัดฉากภายในบ้านหลังนี้มันพาให้คิดถึงบ้านผีสิงแทนด้วยความพังและของที่กระจายอยู่ตามพื้นรวมไปถึงบันไดที่เราบอกราวเหล็กสีดำดูเป็นอะไรที่ไม่เหมาะสมกับการตกแต่งภายในสักเท่าไหร่โซนถัดไปคือสตูดิโอถ่ายหนังเป็นอีกที่ที่ NPC จะไม่เดินเข้ามาเลยทำให้สภาพเหมือนถูกทิ้งร้างทั้งที่เซตฉากอะไรไว้เรียบร้อยแล้วมีตั้งแต่ล้อฉากลงจอดที่พระจันทร์สระโล่งๆถนนคนเดินไปจนถึงเซตห้องนอนนี่ฟิลหนังโป๊ชัดๆแต่พอเอาคนออกไปมันก็แบบเซอร์เรียลขึ้นมาเฉยเลยและด้านนอกก็ไม่ต่างกันผู้คนแทนที่จะคับคลั่งในโลเคชั่นที่พร้อมถ่ายกลับกลายเป็นเหมือนวันหยุดที่ไม่มีแม้แต่เงาของรปภ.ทีนี้ก็ถึงตาของ Starfish Island เกาะนี้มีคอลเลกชันบ้านหรูจำนวนมากตั้งอยู่รวมถึงแมนชั่นที่ทอมมี่จะยึดมาเป็นของตัวเองค่อนข้างชัดเจนเลยแหละว่า reference มาจาก Scarface ถึงงั้นคือฤหัสนี่ก็ยังมีอีกมุมลับให้ค้นหาตอนภารกิจบุกยึดบ้านหลังนี้มีจุดที่ผู้เล่นจะต้องเข้าผ่านประตูชั้นล่างซึ่งโถงหินอ่อนมันก็มีความลิมินัลอยู่ในนั้นโดยเฉพาะห้องที่วนไปจบกันอีกฝั่งและมันก็น่าสนใจตรงที่บริเวณคฤหาสน์เนี่ยเวลาเดินไปรอบๆเกมจะสปอนเหล่าลูกน้องมายืนคุยกันมีแค่พื้นที่ตรงนี้แหละ
ที่พวกเขาจะไม่เข้ามายุ่งเป็นการตอกย้ำความเปรี่ยวของห้องสิ่งที่ควรคำนึงณตอนนี้คือนี่ยังเป็นแค่จุดที่คุณในฐานะผู้เล่นเดินผ่านเป็นประจำมันก็มาต่อกับบ้านหลังอื่นๆบนเกาะนี่แหละเพราะบ้านเหล่านี้ถูกออกแบบมาเป็นแค่ทางผ่านแปลว่าต่อให้ทุกหลังจะตกแต่งมามากแค่ไหนมันก็ไร้ซึ่งเงาคนอยู่ดีและนั่นก็ทำให้บรรยากาศของบ้านรอบๆเปลี่ยนไปได้เลยมาดูที่บ้านฝั่งตรงข้ามเป็นหลังแรกพวกเขามีสระน้ำพร้อมแยกสระเด็กไม่ก็บ่อจากุซซี่ไว้อย่างดีแต่กลับไม่มีใครมาใช้หลังถัดไปก็เปิดประตูให้ชาวเมืองเข้ามาเดินเพลินพล่านอย่างกับว่านี่คือแกลเลอรี่ถัดไปอีกหลังมีสระน้ำอีกแล้วแต่คราวนี้เป็นบ่อแห้งทั้งที่บ้านมีคนอยู่นะมีรถจอดมีเสาสัญญาณดาวเทียมพร้อมดูทีวีต่อกันที่บ้านหลังนี้ทางเข้าหลักปิดถึงงั้นก็มีอีกหลายวิธีที่จะเข้าไปได้รถที่จอดก็ขับได้นะถือว่าตกแต่งมาดีเลยจนกระทั่งเดินไปหลังบ้านมุมนี้มีสระน้อยๆพุ่มไม้ใหญ่ๆและดีเทลหลังบ้านที่อึดอัดแปลกๆน่าจะเป็นเพราะไม่มีหน้าต่างใกล้ๆเป็นบาสนี่ตอนเราถ่ายเรารู้สึกว่ามันดูทั้งเหงาทั้งนอสตาเจียไปพร้อมๆกันนะบ้านหลังถัดไปก็มาแปลกขั้นกว่าอย่างแรกคือเป็นหลังที่ดูเล็กสุดประตูหน้าก็ปิดดูเป็นบ้านที่ต้องข้ามรั้วหรือเข้าทางน้ำเพื่อมาที่สระนี่สระของบ้านนี้มีลูกบอลชายหาดลูกเดียวจากทั้งเกมที่ตัวละครเราเล่นกับมันได้แถมนับเลขตอนดอกให้อีกแน่หลังถัดมาก็เป็นบ้านไม่มีประตูหลังจากหาจนรอบแล้วก็เดาได้แค่ว่าสร้างมาปิดตายส่วนหลังนี้ก็มีสินแสมาให้คำปรึกษาแน่ๆเพราะอย่างแรกที่เจอคือสนามเทนนิสส่วนตัวบ้านก็หันหน้าออกไปทางน้ำแทนและหลังสุดท้ายที่จะพามาดูคือบ้านที่มีสระบิกินี่หลังนี้ยิ่งบินไปดูจากที่สูงยิ่งประหลาดคือพื้นที่โดยรวมกว้างนะแต่บ้านกับโรงจอดรถแค่นี้ส่วนสระน้ำสระเบอร์เรอร์แบบว่าใหญ่กว่าตัวบ้านซะอีกมองยังไงก็เป็นการออกแบบที่ใช้ฝันนำทางนั่นก็คือสถานที่ Liminal Space เกือบทั้งหมดที่เราเลือกมาใน Vice City แน่นอนมันมีอีกเยอะที่เราอยากจะนำเสนอแต่เพื่อให้มันเรียบเรียงได้สวยงามในสคริปต์เราก็ต้องตัดบางสถานที่ออกไปเพื่อเอามาใส่ช่วงเก็บตกตรงนี้เราจะไปกันแบบไวๆหน่อยเพราะเราก็ไม่รู้จะสรรหาคำอธิบายให้กับโลเคชั่นพวกนี้ได้เท่าไหร่มาเริ่มจากสะพาน2และสะพาน4นับจากบนลงล่างมันคือจุดเชื่อมอยู่แล้วและด้วยองศาโค้งขึ้นจนเหมือนถนนมันวิ่งไปยังความว่างเปล่าก็คงไม่ต้องสาวอะไรมากให้ไปถึง Liminal Space ต่อไปคือห้องเช่าพ่อขายยาที่เราต้องไล่ไปตามหลังคาหลืบทะเลทรายหลังร้านค้ารายย่อยที่เปิดให้เดินเข้าไปได้บางร้านจะมีฟังก์ชันแบบร้านขายยาบางร้านไม่มีอะไรเลยนอกจากแคชเชียร์เช่นร้านนี้ป้ายบอกว่าเป็นร้านขายโดนัทแต่ข้างในไม่มีโต๊ะสักตัวทั้งที่มีพื้นโล่งพอจะตีวอลเลย์กันได้พื้นที่ว่างอีกจุดในดาวน์ทาวน์ที่ด้านในสุดมีซากรถไม่ทราบที่มาที่ไปจอดทิ้งไว้สถานีดับเพลิงเป็นอีกหนึ่งที่ที่ไร้เงาคนจุดนี้เราติดใจกับตึกซ้อมเพราะคราบเขม่าที่เกาะอยู่หลังตึกเลิฟฟิสมีซอยใหญ่ๆให้เดินเล่นโซนนี้มีชาวเมืองมาเดินเล่นก็จริงแต่การจัดวางซอยหลุดมาตรฐานผังเมืองไปมากโดยเฉพาะมีทางออกเป็นหลังสเตเดียมที่สนามกอล์ฟมีถนนโค้งแบบเขาอากินะที่จุดประสงค์ก็น่าจะเป็นถนนไปหลุมอื่นๆแหละแต่ไม่รู้ทำไมใช้ texture ถนนต่างออกไปลงไปใต้ออกทะเลไปนิดจะมีบังกะโล3หลังสร้างไม่เสร็จ1ตั้งอยู่เราเดินขึ้นไปได้ถึงจะไม่มีให้สำรวจเยอะก็เถอะแล้วก็พื้นที่ดาดฟ้าใกล้โรงแรม Ocean View ที่ทำไม่เสร็จดีแต่ก็ได้ฟิลภูคอไปไม่น้อยและในที่สุดจุดสุดท้ายที่เราขอรวบเข้าด้วยกันไปเลยเนื่องจากมีตำราโบราณกล่าวไว้ว่าโลเคชันนี้คือทางเชื่อมสู่บรูเฮลที่นี่คืออพาร์ตเมนต์ 3C ที่ตั้งอยู่บนเกาะหนึ่งไม่ไกลจากโรงแรมแรกและมันเนียนไปกับอาคารธรรมดาบนเกาะคล้ายๆกับบล็อกอพาร์ตเมนต์ตอนต้นแต่ตึกนี้มีเฮลิคอปเตอร์จอดบนตึกให้เลยและเมื่อสังเกตแต่ละด้านดีๆก็จะเห็น1ประตูเปิดให้เข้าไปได้ห้องนี้ถูกเรียกว่าเป็นอีกเรฟเฟอเรนซ์กับหนังสกาเฟสโดยเฉพาะในห้องน้ำที่มีการฆาตกรรมเกิดขึ้นเลือดและเครื่องมือสังหารยังไม่ถูกเก็บกวาดและสิ่งที่พิศวงที่สุดคือประตูไปบลูเฮลอยู่ที่นี่ในห้องน้ำหลังม่านเพียงแค่หันหน้าเข้ากำแพงแล้ววิ่งไปยินดีต้อนรับสู่นรกสีฟ้า
รือจริงๆแล้วก็คือพื้นที่นอกแมปที่เพลเยอร์ไม่ได้มีธุระให้ออกมาสำรวจเลยในเชิงเทคนิคมันคือจุดที่ทีมงานเลือกว่าจะให้โมเดลไหนแสดงตัวออกมาเพื่อที่จะได้ลดการกินสเปคเครื่องมันก็ต้องอาศัยช่องโหว่เล็กๆของแผนที่ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายจากที่เราลองมาจุดต่างๆที่ไกด์บนอินเทอร์เน็ตแนะนำไว้คือลองแทบตายมาทำได้ก็ตอนไม่ได้ตั้งใจทั้งนั้นแค่ผลลัพธ์ของห้องน้ำมันทำซ้ำง่ายที่สุดแล้วทีนี้มันมีความลิมินัลยังไงอย่างที่บอกว่าทีมงานจะเลือกให้โชว์โมเดลไหนออกมาก็เพื่อจะให้เวลามองออกจากห้องคุณจะยังเห็นโลกดำเนินไปอย่างปกติแต่เมื่อตัวคุณได้ทะลุออกมาแล้วมันก็ทำให้เห็นรอยต่อจำนวนมากที่ถูกสร้างไว้ในโค้ดอาคารนี้เป็นโมเดลชิ้นหนึ่งมีขอบเท่านี้ถนนคือ texture ยาวประมาณนี้ที่ถูกเอาไปใช้ซ้ำเรื่อยๆและถ้าเขาไม่ได้ทำพื้นล่องหนเผื่อไว้ให้ NPC เดินร่างของคุณก็จะร่วงลงไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดถ้าโชคดีหน่อยก็จะถูกวาร์ปกลับมาที่โลกปกติของเกมแต่ภาพตอนที่ตกลงไปมันก็คงติดตาแล้วแหละเพราะข้างใต้ของโมเดลตึกจำนวนมากไม่จำเป็นต้องปิดฝั่งนั้นทำให้การมองย้อนช่องที่ว่าไปพาให้คุณได้เห็นความกลวงของโลก3มิติที่เล่นอยู่ใน Vice City มันดีอย่างตรงที่ว่าทีมงานเหมือนกับปิดการมองเห็นส่วนที่ไม่จำเป็นเท่านั้นทำให้ตัวละครของผู้เล่นยังเดินชนอะไรต่อมิอะไรได้และสามารถวิ่งออกสำรวจตามใจชอบนั่นก็จะทำให้ได้เจอกับอะไรแบบบ้านลอยเท้งเต้งอยู่กลางอากาศชาวเมืองเห่อเหินแล้วก็เรื่องเหนือฟิสิกส์ที่เจอในเกมเพียงเพราะโมเดลถูกปิดการมองเห็นไว้และสุดท้ายก็คงเป็นการที่ผู้เล่นได้เอาตัวละครทอมมี่เวอร์ซิตี้ไปเดินท่ามกลางความเวิ้งว้างเปรียบเสมือนการได้เข้าไปโลดเล่นในหัวตัวเองแบบใน Backrooms สุดท้ายนี้เราก็ต้องบอกว่าหลายๆอย่างที่เห็นในวิดีโอนี้เกิดจากความไม่ได้ตั้งใจและเป็นการตอกย้ำถึงความไม่มีผิดไม่มีถูกในโลกศิลปะเพราะเมืองไวท์ซิตี้น่ะถูกเร่งผลิตขึ้นมาและได้มอบชิ้นงานที่ยังคงมีการพูดถึงจนทุกวันนี้เอาล่ะมีจุดไหนที่คิดว่าเราพลาดไปไหมหรืออยากจะเล่าถึงสถานที่โปรดของตัวเองกันบ้างมาบอกเล่ากันได้จนกว่าจะเจอกันในวิดีโอหน้า